วันนี้เราเปิดคลิปกันที่หน้าบ้านนะครับซึ่งก็ดูเหมือนจะปกตินะครับคุณโกวิทแต่ว่าหลายๆคนอาจจะจินตนาการว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องเดินมาตามพื้นถนนด้านหน้าจริงๆแล้วคลิปนี้เรามาเหนือนิดนึงฮะเราเดินอยู่ด้านบนนะครับนี่หลายๆคนอาจจะเพิ่งเห็นผมโผล่มาหรือยังในกล้อง ตรงนี้นี่ที่เราอยู่ก็คือเป็นด้านบนของโรงจอดรถใช่ไหมครับใช่ครับครับแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเข้ามาในซอยก็ค่อนข้างลึกเหมือนกันครับแล้วก็ระหว่างทางที่เข้ามาจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่แบบโอ้โหต่อเนื่องกันมาตลอดเลยแต่ผมจะสังเกตว่าบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งหลังที่ขนาดที่ดินค่อนข้างใหญ่เลยฮะเนื้อที่ดินเท่าไหร่ครับแล้วก็พื้นที่อาศัยของบ้านกี่ตารางเมตรนะครับพื้นที่ดิน440ตารางวาครับประมาณไร่กับ40ตารางวาไร่กว่าเลยนะครับใช่ครับแล้วก็เรื่องของตัวบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่1แกนนะครับก็คือแกนที่เราอยู่ตรงนี้และอีก1แกนก็คือเป็นตัวบ้านหลักเลย2แกนนี้นี่คือถ้าเอาฟังก์ชันคร่าวๆนี่คือมันแตกต่างกันยังไงฮะจริงตัวแกนหลักที่ orientation ตามเหนือใต้ออกตกเนี่ยครับก็จะเป็นตัวอาคารหลักของบ้านที่เป็นพื้นที่ใช้สอยส่วนของอีกแกนหนึ่งนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของส่วนของเซอร์วิสส่วนของแม่บ้านแล้วก็ที่จอดรถครับอ๋อครับแสดงว่าคุณโกวิทเนี่ยเอาส่วนของเซอร์วิสเนี่ยมาวางขนาดหน้าบ้านอย่างนี้เลยครับมาบล็อกริมถนนครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามองจากหน้าบ้านอย่างที่ในกล้องเห็นตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวบ้านเนี่ยมันมีความ private ค่อนข้างจะปิดทึบทีเดียวแต่เดี๋ยวเราจะเปิดประตูที่จอดรถให้ดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะทะลุไปเห็นสเปซด้านหลังเลยครับแล้วก็เป็นประตูที่ค่อนข้างยาวเลยอันนี้คือจอดรถได้4คันเลยครับใช่ครับก็จะเห็นสวนข้างหลังที่ไม่ได้เห็นทะลุไป 100% นะครับจะเห็นต้นไม้เห็นน้ำตกที่เป็นทางที่เวลาหลังจากจอดรถเป็นทางเชื่อมเข้าสู่ตัวบ้านหลักครับจอดรถเสร็จก็จะมีโถงทางเดินที่เชื่อมตรงเข้าไปสู่แก่นของตัวบ้านนี้ใช่ครับตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่อยู่เลยครับโอเคครับก็ให้เห็นเท่านี้ก่อนเพราะรู้สึกว่าตอนแรกที่ผมขับรถเข้ามาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหบ้านนี้ค่อนข้างแบบมีความ privacy ชัดเจนแล้วนึกภาพไม่ออกแต่พอทันทีที่เปิดผมก็รู้สึกว้าวกับสเปซด้านในเหมือนกันเดี๋ยวจากตรงนี้ให้คุณกวิทพาผมแล้วก็ทุกคนเข้าไปดูด้านในกันต่อนะครับครับได้เลยครับเมื่อกี้เราอยู่ชั้น2นะครับก็คือด้านบนของโรงจอดรถตอนนี้เราก็เดินลงมาแล้วก็จะเห็นว่าเรามาอยู่ในพื้นที่สวนด้านหลังแล้วนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สวนขนาดกว้างมากๆแล้วภายในก็ดูร่มรื่นมากๆเลยมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยเดี๋ยวให้คุณโกวิทเล่าให้ฟังถึงที่ดินเดิมก่อนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเรามีเก็บต้นไม้ไว้แบบไหนบ้างแล้วก็หลังจากที่ได้มาดูเนี่ยมีการวิเคราะห์แล้วก็เลือกให้จะวางผังตำแหน่งของบ้านหรืออาคารยังไงบ้างครับตอนที่มาดูก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นก้ามปูอยู่3ต้นที่อยู่ในที่ดินเดิมอยู่แล้วแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่2ต้นนะครับที่เป็นตำแหน่งณปัจจุบันนี้เลยตรงนี้เลยใช่ทีนี้เนี่ยตำแหน่งต้นไม้มันดีกับการออกแบบเลยครับเพราะว่ามันคือต้นไม้ที่บังอาคารรอบตัวบังบ้านข้างหลังบังบ้านข้างๆนะครับแล้วตำแหน่งก็จะสามารถออกแบบตัวอาคารที่ได้วาง orientation ได้ถูกตามทิศเหนือใต้ออกตกได้เลยครับครับคือจริงๆถ้าเกิดว่าเรายึดต้นไม้เดิมเนี่ยบ้านก็จะมีตำแหน่งเดียวแหละก็คือต้องอยู่ไปทางฝั่งนี้ใช่ไหมฮะข้างหลังเรานี่แต่ว่ามันก็เป็นตำแหน่งที่ลงตัวกับทิศของแสงแดดและลมเลยครับใช่เลยครับด้านไหนคือเป็นทิศอะไรบ้างนะครับด้านหลังเป็นทิศใต้แล้วก็ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกครับก็เลยวางบ้านให้เป็นแนวยาวของบ้านแบบนี้เพื่อให้ลมสามารถโฟล์เหนือใต้ได้ครับแล้วก็สามารถเก็บต้นไม้เก่าได้ทั้งหมดนะครับมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ใกล้ตัวบ้านต้นจามจุลีที่ใกล้ตัวบ้านเราขยับออกมานิดนึงเราล้อมแล้วดึงออกมานิดนึงเพื่อให้ง่ายกับการบำรุงรักษาตัวต้นไม้แล้วก็ตัวบ้านครับจริงๆจามจุลีเองเนี่ยก็ตัวรากของเขาจริงๆก็อาจจะแผ่ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีโอกาสที่บางทีกิ่งจะแบบร่วงหล่นอะไรอย่างนี้ได้บ้างเนี่ยแต่นี้ก็คือโอเคเราเมคชัวร์แล้วว่าอยู่ห่างจากตัวบ้านครับรวมถึงสระว่ายน้ำด้วยครับตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับแล้วทีนี้โจทย์ที่ได้รับจากเจ้าของบ้านนะครับในการดีไซน์บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับจริงๆแล้วเจ้าของเขาเองเนี่ยชอบธรรมชาติอยากจะมีสวนอยากจะมีสนามหญ้าให้ลูกๆได้วิ่งนะครับแล้วลูกก็กำลังโตอายุ10 กว่าขวบอย่างเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเราจะดีไซน์ยังไงก็ตามให้บ้านมันอยู่ในธรรมชาติ
แล้วเป็นธรรมชาติที่อยู่ในเมือง ครับนะครับเนื่องจากมีต้นไม้ใหญ่อยู่ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสามารถอนุรักษ์ต้นไม้แล้วก็ในขณะเดียวกันเราสร้างบ้านที่เข้ากับสภาพแวดล้อมกับในเมืองได้นะครับครับทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาเรื่องของการวางผังอย่างที่ตอนแรกมีถามคุณโกวิทไปแล้วว่าส่วนของเซอร์วิสแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยจะเป็นแนวยาวที่อยู่อีกแกนหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ขนานไปกับตัวประตูทางเข้าหน้าบ้านเลยตรงนี้เนี่ยจริงๆมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็ส่วนของซักล้างของแม่บ้านนะครับแล้วก็เป็นห้องนอนแม่บ้านอยู่ด้านหลังครับซึ่งห้องนอนแม่บ้านตรงนี้ก็คือจะเป็น2 ชั้นแล้วก็จะมีการทำเป็นระแนงป้องกันนี้ด้วยนะครับเพื่อพรางสายตาด้วยทีนี้มี requirement หรือโจทย์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับมีเรื่องของการออกแบบที่นำมาซึ่งตัวบ้านที่เป็นฟอร์มแบบนี้หรือเลือกใช้วัสดุแบบนี้จริงๆเจ้าของเขาไม่อยากได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาเพราะงั้นเนี่ยวิธีที่เราวางผังแล้วก็นึกถึงทำยังไงตัวอาคารถึงจะระบายอากาศได้ตลอดเวลาแล้วลมเข้าแล้วถ้าสังเกตที่ชั้นล่างเนี่ยครับจะเหมือนใต้ถุนของอาคารเปิดหน้าต่างเปิดกระจกได้หมดทั้งชั้นเลยครับที่เป็นบานเฟียมแล้วลมก็จะโฟลว์มาจากข้างหลังครับอย่างตรงนี้ที่ผมเห็นเนี่ยชั้น1ก็จะมีบางส่วนที่มันเปิดทะลุเลยแล้วก็บางส่วนที่เป็นกระจกแต่อย่างที่คุณโกวิทบอกจริงคือดีไซน์มาเหมือนเป็นใต้ถุนแล้วก็จะมีเป็นประตูบานเฟียมที่เปิดออกได้คือเลือกได้ว่าจะเปิดหรือปิดใช่ไหมครับใช่แล้วฟังก์ชันก็เป็นยูนิตครับเชื่อมโยงกันครับสามารถปิดได้เป็นช่วงๆครับแล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นลักษณะของแนวเสาเส้นตั้งที่มีความทีๆหน่อยนะครับแล้วก็เน้นให้มันเป็นสีที่สว่างขึ้นมาเพื่อดูโดดเด่นขึ้นมาแต่ส่วนด้านบนเองนะครับการดีไซน์ของฟอร์มนี่คือมีแนวคิดยังไงบ้างไหมฮะจริงๆแล้วตัวอาคารนี่เราอยากให้มีการป้องกันเรื่องความร้อนแล้วก็ระบายอากาศได้เพราะงั้นหลังคาชายคาเรายื่นมาเยอะเลยครับ3 เมตรนะครับแล้วก็ตัวชั้น2นี่คือชั้นฟังก์ชันหลักก็คือส่วนของห้องนอนแล้วก็ชั้น3จริงๆแล้วชั้น3เป็นส่วนของห้องอเนกประสงค์ที่เป็นห้องใต้หลังคานะครับคือถ้าเกิดใครที่เห็นแมสด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือน2 ชั้นแต่จริงๆแล้วเรียกว่าเป็นแบบชั้น2 ครึ่งก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นแนวของกระจกข้างบนเนี่ยอันนั้นคือเป็นเหมือนชั้นลอยหรือว่าชั้นใต้หลังคาแหละใช่เราสนใจที่จะทำให้แมสข้างบนนั้นเป็นเหมือนกล่องใสๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้ดูเป็นก้อนที่เหมือนเคลื่อนออกมาจากตัวอาคารหลักแล้วก็ตัวแมสบริเวณชั้น2เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่เป็นเสาลอยด้วยก็ช่วยให้ตัวบ้านนี่มันดูโปร่งดูแบบไม่ทึบตันด้วยนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่สับสนให้หลังคาสามารถยื่นได้มากขึ้นครับทีนี้อยากถามคุณโกวิทในส่วนของวัสดุปิดผิวด้านนอกของอาคารเนี่ยครับเลือกเป็นอะไรบ้างฮะคือด้านล่างก็จะเป็นกระเบื้องที่ทำเป็นหินนะครับจริงๆมันเป็นกระเบื้องซีเมนต์นะครับแล้วก็ด้านตรงกลางก็เป็นไม้เทียมแล้วด้านบนก็เป็นกระจกครับตัวกระเบื้องด้านล่างเนี่ย texture มีความน่าสนใจแล้วก็เวลาเล่นกับแสงเงามันก็มีมิติที่ดูโอเคเลยด้วยนะครับมันต่อเนื่องเข้าไปถึงด้านในเลยด้วยครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นส่วนของภายนอกนะครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยให้คุณประวิตรพาเราเข้าไปดูด้านในกันครับได้เลยครับจากเมื่อกี้ที่เราอยู่ที่สวนนะครับเราก็เดินมาตามโถงทางเดินยาวๆที่เชื่อมกับที่จอดรถนะครับเราก็จะมาชนเข้ากับนี่เป็นโถงทางเดินอีกแกนนึงแล้วอันนี้คือเป็นแกนของตัวบ้านแล้วนะครับให้คุณประวิตรเล่าถึงบรรยากาศนิดนึงคือเมื่อกี้ตอนที่เราเดินมาถ้าจินตนาการว่าเป็นเจ้าของบ้านนะฮะเราก็จอดรถเสร็จปุ๊บพอเดินมาเนี่ยจะได้ยินเสียงของน้ำตกด้วยแล้วก็มองเห็นสีเขียวนะครับตรงนี้จริงๆดีไซน์เรื่องของแลนด์สเคปหรือว่าฟีลลิ่งไว้ยังไงบ้างจริงๆแล้วตัวนี้เวลาที่เราอยู่ริมถนนตัวโครงการหรือที่ดินอยู่ติดถนนบางทีมันอาจจะมีเสียงจากข้างนอกเข้ามารบกวนเราได้เพราะงั้นเนี่ยเสียงน้ำก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เสียงข้างนอกมันไม่จอแจไปแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าสำหรับผมเวลาเดินเข้าบ้านแล้วมีอะไรเย็นๆเนี่ยมีอะไรรู้สึกว่าสดชื่นรู้สึกมันสร้างบรรยากาศให้คนที่เข้ามาได้ความรู้สึก
อีกแบบหนึ่งในการเข้าใช้สเปซนะครับครับจริงๆน้ำตกตัวนี้เป็นเซิร์ชแทงของสระว่ายน้ำครับที่เราทำไว้แล้วก็เลยตกแต่งกลายเป็นน้ำตกไปครับครับแล้วก็พอจากโถงทางเดินยาวๆเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นแกน x นะครับแล้วก็จะมาชนกับแกน y ตรงนี้ซึ่งจะเห็นว่าในส่วนปลายเนี่ยที่มันจะเชื่อมต่อกับตัวบ้านเนี่ยตรงนี้มันจะมีห้องอยู่1ห้องก็คือเป็นห้องครัวไทยแหละแล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่แม่บ้านหรือว่าเมดเนี่ยสามารถทำอาหารแล้วก็สามารถที่จะมาเสิร์ฟได้เลยก็เป็นส่วนที่แยกจากบ้านหลักใช่ไหมครับใช่เลยครับครัวไทยเนี่ยครับอยู่กับหน้าบ้านเนี่ยครับแล้วก็สามารถใช้สอยได้เลยประจำแล้วก็สามารถเรียกแม่บ้านได้แม่บ้านก็จะเหมือนศูนย์ที่เข้ามาบริการเราได้ตลอดเวลาเพราะหลักๆนี่แม่บ้านก็จะเหมือนใช้กิจกรรมที่ครัวไทยส่วนใหญ่เวลาเรามาจอดรถแม่บ้านก็จะสามารถมาสนับสนุนในการหิ้วของมาดูแลเราได้ใช่ครับตั้งแต่ทางเข้าครับทีนี้ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับมีความน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามันมีฟังก์ชันหลายๆอย่างซ่อนอยู่อย่างตรงนี้เองเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นแนวผนังแหละแต่ก็แอบเห็นว่ามีการคว้านออกเปิดออกแล้วก็ข้างในคงเก็บรองเท้าใช่ไหมฮะครับประมาณนั้นเลยครับแล้วก็เราก็เพิ่มฟังก์ชันในนอกจากเก็บรองเท้าข้างในจะเป็นสามารถส่งอาหารได้เข้าไปสู่แผนที่ในบ้านได้เลยคือหมายถึงแม่บ้านส่งให้แม่บ้านส่งด้วยแล้วก็เวลาซื้อสั่งแก๊ปมาจากหน้าประตูทางเข้าก็สามารถมาแหมะไว้ตรงนี้ได้เลยครับเป็นฟังก์ชันที่คิดมาตอบโจทย์ยุคนี้นะฮะครับแล้วตรงนั้นก็เป็นโถงที่ไม่ได้เป็นโถงต้อนรับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้างในบ้านครับครับแล้วก็มีส่วนที่นั่งเปลี่ยนรองเท้าได้เลยนะครับเสร็จแล้วก่อนที่จะเข้ามาภายในตรงนี้เนี่ยจริงๆเมื่อกี้จะเห็นว่าเราเปิดประตูที่เป็นประตูทึบเลยนะครับพอเปิดออกปุ๊บก็จะทะลุมองเข้าไปเห็นนี่เป็นลักษณะของโถงทางเดินยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นเป็นแนวเสาลึกๆเข้าไปเลยด้วยตรงนี้มีการดีไซน์ยังไงบ้างครับเรื่องของมุมมองผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะก็เป็นลักษณะของโคโลเนตของทางเข้าบ้านนะครับเป็นที่เป็นเวลาเดินเข้าสู่บ้านแล้วก็จะมีเดินผ่านระเบียงจริงๆก็เป็นเหมือนบ้านโคโลเนียลลักษณะหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้เองเป็นตัวที่กันเรื่องความร้อนแล้วก็ทำให้กันแดดกันฝนในระดับหนึ่งนะครับและในขณะเดียวกันลมก็สามารถพัดผ่านได้ด้วยนะครับครับตรงนั้นจะมีเป็นชุดเก้าอี้กับโต๊ะอยู่ซึ่งถ้าเกิดนั่งก็จะมองไปเห็นมุมของสวนเลยกว้างๆสวยงามเลยเป็นที่นั่งสำหรับชมสวนเลยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับได้เลยครับตอนนี้เราก็เข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะครับให้คุณโกวิทเล่าให้ฟังก่อนฮะว่าจริงๆมีการจัดวางฟังก์ชันยังไงบ้างอย่างเมื่อกี้ที่คุณโกวิทเล่าว่ามันจะแบ่งเป็นยูนิตใช่ไหมฮะเป็นล็อกแต่ละฟังก์ชันแต่ละห้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นยูนิตของทางเดินทางเชื่อมเลยครับอยู่ตรงกลางที่อยู่หน้าบ้านนะครับโถงทางเข้าแล้วก็ยูนิตถัดไปด้านซ้ายก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับหลังจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องฟิตเนสกับห้องทำงานนะครับและส่วนของด้านหลังด้านขวาก็จะเป็นห้องอาหารแล้วก็ pantry ครับซึ่งแต่ละยูนิตเนี่ยก็จะมีเป็นบานเลื่อนที่กั้นแบบนี้สามารถจะเปิดเปลี่ยนแบ่งสเปซได้เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูกันนะครับซึ่งนอกเหนือจากการเปิดปิดเพื่อแบ่งสเปซแล้วจริงๆในแง่ของการใช้งานถ้าเกิดว่ามีแขกมาหรืออะไรแบบนี้ก็คือสามารถจะปิดได้เหมือนกันใช่สามารถสร้างให้มีความเป็นส่วนตัวระหว่างการใช้สอยแต่ละส่วนได้นะครับรวมถึงผมคิดว่าเรื่องแอร์ด้วยสามารถเปิดต่อยูนิตได้เลยครับก็สะดวกในแง่ของสิ่งแวดล้อมเรื่องความร้อนเข้าสู่อาคารครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือแนวคิดแรกเริ่มที่คุณโกวิทบอกว่าตั้งใจทำให้เป็นเหมือนใต้ถุนแล้วก็เราจะเห็นว่าจริงๆ2ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นบานเฟียมที่สามารถจะเปิดโฟลว์ระบายอากาศได้แต่จะมีแค่ตรงทางเข้าหลักตรงนี้นี่แหละที่เป็นกระจกใช่ไหมครับแต่ว่านอกนั้นห้องอื่นๆนี่คือจะเห็นว่าเปิดบานเฟียมออกได้แล้วก็เลื่อนปิดเฉพาะตัวเป็นแบบมุงลวดก็ได้ครับใช่ครับซึ่งอันเนี้ยเราย้ำเรื่องทิศอีกทีนึงคือด้านนี้คือทิศใต้ด้านนี้ก็คือเหนือซึ่งแน่นอนว่าเป็นทิศที่ลมโฟลว์เลยแล้วเจ้าของบ้านเขาก็ใช้ชีวิตแบบเปิดมากกว่าไหมฮะใช่ครับก็คือส่วนใหญ่เจ้าของบ้านก็จะใช้ชีวิตแบบเปิดทั้งหมดแล้วก็แทบไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับโอ้จริงๆถือว่าเวิร์กมากๆนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะของใต้ถุนที่เราเรียกว่าใช้งานได้จริงแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะอยู่แบบปิดหรือเปิดนะครับ
จริงๆก็เป็นลักษณะรูปแบบของบ้านเขตร้อนชื้นเลยใช่ไหมครับใช่ครับผมคิดว่าในแง่ของดีไซน์ของตัวบ้านที่พักอาศัยในบ้านเขตร้อนชื้นเนี่ยอันหนึ่งที่จำเป็นคือเรื่องสายลมแสงแดดผมคิดว่ายังไงเราก็จะมีแดดแล้วก็มีลมแล้วผมอยากให้อันนี้มันเป็นโอกาสหนึ่งที่ตัวอาคารเนี่ยตัวบ้านพักอาศัยเนี่ยได้โอกาสในการมีลมเข้าสู่อาคารจริงๆนะครับแล้วก็มีแดดที่เข้าถึงในความเรียกความสว่างดีกว่าครับเข้าถึงในทุกๆห้องได้โดยที่จริงๆแล้วกลางวันแทบไม่ต้องเปิดไฟนะครับแล้วก็ใช้แสงธรรมชาติเข้ามาในทุกมุมไม่มีมุมอับของอาคารแล้วผมเชื่อว่าในเขตร้อนชื้นนี้อันนึงที่เป็นประเด็นหลักก็คือว่าอาคารมันชื้นงั้นลมที่สามารถพัดผ่านตัวอาคารได้ความชื้นอาคารก็จะลดลงและนี่ผมสำหรับผมนั่นเป็นเหมือนสุขอนามัยแบบหนึ่งนะครับที่บ้านไม่ชื้นเพราะงั้นในทุกห้องที่ถูกออกแบบมาก็วางในตำแหน่งที่สามารถลดความชื้นของอาคารได้แล้วก็ความสว่างเข้าถึงนะครับแล้วก็แน่นอนระบายอากาศได้ครับแล้วก็ด้านหลังเองตรงนี้มีแบบเป็นบ่อปลาคาร์ฟด้วยคือที่บ้านหลังเก่าลูกค้ามีเจ้าของบ้านมีบ่อปลาคาร์ฟเล็กๆอยู่อันนึงแล้วก็มีความตั้งใจว่าอยากจะได้เลี้ยงปลาเป็นบ่อปลาคาร์ฟจริงๆนะครับไม่ใช่บ่อที่มาตั้งเฉยๆงั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยถูกออกแบบมาว่าเป็นบ่อปลาคาร์ฟยาวตลอดอาคารเลยครับแล้วก็ลูกๆเขากิจกรรมก็คือมานั่งห้อยเท้าแล้วก็ให้อาหารปลาริมบ่อเลยก็เป็นกิจกรรมนึงในครอบครัวที่ผมคิดว่าเป็นเหมือนออกแบบชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่สามารถเข้าถึงธรรมชาติได้ด้วยครับซึ่งจริงๆเขาสามารถจะนั่งหย่อนขาให้อาหารปลาคาร์ฟที่ห้องไหนก็ได้เลยใช่เพราะว่ามันยาวตลอดแนวเลยครับแต่ที่น่าสนใจคือได้ยินว่าเจ้าของบ้านชอบให้อาหารปลาคาร์ฟจากห้องอาหารทีนี้ให้คุณวิทย์พูดถึงฟังก์ชันด้านหลังนิดนึงครับก็ตัวโต๊ะอาหารนี่เราออกแบบให้เป็นพิเศษยาวเกือบ4 เมตรนะครับใช้หินจริง2 แผ่นต่อนะครับแล้วก็ออกแบบขาโต๊ะที่เป็นเหล็กให้เพื่อให้มันไซส์มันได้กับขนาดมันได้กับสัดส่วนของห้องจริงๆแล้วก็ความที่โต๊ะยาวเราเลือกเก้าอี้ที่เป็นไม่ใช่เก้าอี้ทานอาหารกึ่งอาร์มแชร์นิดหน่อยเพราะงั้นก็จะสามารถนั่งทำงานได้นั่งเล่นเป็นเหมือนห้องสามารถใช้กิจกรรมได้ตลอดเวลานอกจากทานอาหารครับหรือจริงๆจะไปนั่งทานอาหารที่ตัวไอแลนด์ก็ได้เหมือนกันครับใช่เลยครับอาจจะเป็นช่วงตอนเช้ากินอาหารเช้าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเจาะช่องแสงอันนั้นจะเป็นฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ด้วยความที่ตำแหน่งของตัวรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างที่พูดกันว่ามันจะใกล้กับส่วนของครัวแต่ผมสงสัยอย่างนึงว่าเมื่อกี้ที่คุณกุยบอกว่ามันจะมีช่องที่Grab มาส่งของเนี่ยฮะมันอยู่ตรงไหนฮะเพราะว่าเราไม่เห็นเลยว่ามันจะเชื่อมต่อได้ยังไงฮะครับซ่อนอยู่หลังตู้ทอยูนิตครับหมายถึงตู้สีน้ำตาลเข้มๆนี่แหละครับเปิดมาเราจะเจอช่องส่งของครับอ๋อแล้วก็วิธีการก็คือตู้ใบนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีส่วนที่เป็นฟังก์ชันเก็บของมีลิ้นชักอะไรได้แต่ว่ามีการเจาะเป็นช่องไว้เพื่อให้มันพอดีกับตัวหน้าต่างส่งของใช่ไหมครับใช่โอเคแล้วก็ตัวบานมันก็จะเป็นบานที่พอเราเปิดออกมามันก็จะเสียบซ่อนเข้าไปแล้วในส่วนของ powder room ครับมีความพิเศษยังไงบ้างไหมฮะจริงๆแล้วตัวบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยจะทะลุเลยไปตลอดเลยครับทะลุไปผ่านห้อง powder room เพราะงั้นเนี่ยเวลาล้างมือเราจะเห็นปลาคาร์ฟและปลากระเบนด้วยครับแต่ว่าให้อาหารปลาจาก powder room ไม่ได้ใช่คือเป็นลักษณะเหมือนเป็นพื้นกระจกใช่ไหมครับพื้นกระจกครับโอเคเลยครับจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณกวิทย์พาไปดูส่วนของห้องนั่งเล่นกันต่อครับตอนนี้เราก็เดินมาที่ห้องนั่งเล่นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราทวนแปลนอีกครั้งหนึ่งก็คือตรงส่วนประตูทางเข้าหลักเนี่ยจะอยู่กลางเลยแล้วก็ตรงยูนิตนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นบันไดที่ขึ้นไปชั้น2นะครับแล้วก็จะแบ่งออกเป็นฝั่งซ้าย2ยูนิตฝั่งขวา2ยูนิตใช่ไหมครับซึ่งเมื่อกี้เราได้เห็นยูนิตส่วนที่เป็นรับประทานอาหารกับแพนทรีแล้วตัวนี้ก็จะเป็นยูนิตของ living กับส่วนฟิตเนสและห้องทำงานที่คุณกวิทย์บอกนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดให้ทุกคนเห็นกันนะครับเดี๋ยวให้คุณกวิทย์ช่วยเปิดได้เลยนะครับอย่างที่บอกคือทุกๆห้องเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นวิวของสวนได้หมดเลยครับใช่แล้วก็เห็นวิวของพื้นที่สีเขียวด้านหลังด้วยนะครับรวมไปถึงบ่อปลาคาร์ฟที่ยาวเลยได้เห็นน้องปลาตลอดเวลาครับครับผม
ทีนี้ส่วนของห้องนั่งเล่นครับมีการดีไซน์ยังไงบ้างครับทั้งเรื่องของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มุมมองครับเวลาที่เราวางผังตัวนี้นะครับเราจะให้ตรงกลางเป็นเหมือนเรียกว่าเซ็นเตอร์เทเบิลนะครับแล้วก็สามารถเดินแจกได้ทั้งหมดรอบตัวนะครับแล้วก็มองออกไปหาสวนเราก็จะเน้นมุมมองไปด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเราก็สามารถเห็นบ่อปลาคาร์ฟไม่งั้นลมก็จะทะลุได้ตลอดทั้งห้องแล้วก็เราใช้พรมซึ่งพรมจริงๆแล้วเป็นพรมที่เป็นพรมฆ่าเชื้อนะครับห้องนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยเป็นห้องเล่นที่ไม่มีทีวีใช่ไหมครับครับไม่มีครับก็คือจะเป็นให้แบบเสพธรรมชาติโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวให้คุณกวินเล่าอันนี้ก็ห้องฟิตเนสนะครับแล้วก็ส่วนที่ออกจากห้องฟิตเนสไปเนี่ยมันจะมีเป็นห้องน้ำด้วยใช่ไหมห้องน้ำที่ใช้สำหรับสระว่ายน้ำได้และสระฟิตเนสได้ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเป็นกึ่งเอาท์ดอร์ที่มีสกายไลท์ครับเป็นส่วนชาวเวอร์ที่อาบน้ำไปแล้วก็มีสกายไลท์สมมติว่าลงว่ายน้ำเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวเป็นเสื้อผ้าตรงนี้ได้ได้เลยครับแล้วก็ส่วนของห้องทำงานนะครับก็ห้องทำงานเป็นห้องหนึ่งที่ข้างหลังมีห้องเก็บของใหญ่อยู่นะครับแล้วก็มีตู้ที่เป็นตู้เก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือหนังสือทั้งหมดเพราะงั้นทั้งหมดก็จะถูกเก็บไว้แบบเรียบร้อยเลยนะครับจะได้ฝุ่นไม่เยอะไม่มากนะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานที่เป็นโต๊ะเดิมจากบ้านเก่าที่มาใช้รวมถึงเก้าอี้ด้วยแล้วเราก็มาทำสีใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงมีกรงหนูที่อยู่ในนี้ด้วยที่เราออกแบบกรงให้ด้วยครับสวยเลยนะฮะดูโมเดิร์นเข้ากับตัวบ้านเลยฮะแต่ในแง่ของฟังก์ชันก็คือครบเลยสามารถเปิดด้านบนนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็หยิบน้องหนูจากข้างล่างขึ้นมาใช่เปิดได้จากด้านบนฮะข้างล่างจะเป็นถาดสำหรับเก็บเศษอาหารหรือสำหรับอุจจาระของหนูที่หล่นไปข้างล่างแล้วสามารถดึงเก็บออกมาได้ครับซึ่งเดิมเป็นกรงที่ซื้อสำเร็จรูปมาแล้วต้องใช้หลายกรงนะครับเราก็เลยออกแบบไม่เป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ทำชั้นลอยให้หนูตัวผู้ได้อยู่ชั้นบนนะครับเราแยกกรงกันในอดีตเพราะทางเจ้าของกังวลว่าเดี๋ยวจะออกลูกออกหลานก็เลยแยกกรงกันพอเป็นแยกกรงนี่เราก็เลยใช้แยกโดยเหมือนบ้านเลยครับเป็นชั้นลอยครับโอ้จริงๆคือนอกเหนือจากออกแบบเฟอร์นิเจอร์ให้เรานี่มีการออกแบบกรงสัตว์ให้ด้วยนะฮะครับก็อยากให้ทุกอย่างมันได้ถูกออกแบบมาโดยที่ตอบโจทย์ของการใช้สอยได้จริงๆนะครับครับผมทีนี้ให้เล่าถึงโต๊ะตัวนี้นิดนึงเพราะว่ามีคุยกันหลังไมค์แล้วคุณกุ้ยบอกว่าโต๊ะตัวนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้มาสร้างบ้านหลังนี้ด้วยครับต้องขอบคุณโต๊ะตัวนี้ครับจริงลูกค้าไปงานแฟร์ที่เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ครับแล้วก็ไปเห็นโต๊ะตัวนี้แล้วก็อยากจะซื้อโต๊ะตัวนี้ในบ้านหลังเก่านะครับนี่พูดถึงเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับแล้วทางลูกค้าได้เห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีผลงานของที่บริษัทลงอยู่แล้วก็เลยซื้อหนังสือเล่มนั้นพร้อมโต๊ะตัวนี้มาแล้ววันที่ลูกค้าติดต่อมาเนี่ยครับก็เชิญไปที่บ้านเก่านะครับบ้านเดิมแล้วก็นั่งอยู่บนโต๊ะตัวนี้แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยไปซื้อโต๊ะตัวนี้เลยได้เจอทีมเราครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันเพราะจริงๆมันผ่านมานานแล้วจริงๆเขาอาจจะมีโอกาสไปเจอสามีท่านอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยแต่แสดงว่าเขายังคงชอบผลงานของทางคุณโกวิทที่ลงในหนังสือเล่มนั้นอยู่ครับผมก็คิดว่าหลังที่เขาได้เห็นก็มีอะไรที่ใกล้เคียงกับไลฟ์สไตล์ที่เขาอยากจะใช้สอยนะครับแล้วบ้านหลังนั้นที่อยู่ในหนังสือเนี่ยครับมีความเหมือนหรือว่าคล้ายกับบ้านหลังนี้มากน้อยแค่ไหนฮะครับในแง่ของสไตล์หรือดีไซน์ก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ผมคิดว่าในแง่ของการออกแบบที่สำหรับการใช้สอยสำหรับชีวิตเขาในการอยู่ในแบบบ้านที่เป็นรีแลกซ์บ้านที่เป็นบ้านเขตเมืองร้อนก็จะเป็นเรื่องเดียวกันครับแล้วก็จุดหนึ่งที่อยากพูดถึงคือส่วนของบันไดครับที่จริงๆพอเราเดินเข้ามาปุ๊บจะเห็นว่ามันเป็นบันไดวนโค้งเลยเป็นแบบสครับเจอร์ของบ้านเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นเหมือนทางเข้าหลักที่เราเป็นโถงกลางของตัวบ้านเลยที่เป็นเหมือนแกนหลักเราอยากจะให้ตัวบันไดเนี่ยมันเป็นเหมือนชิ้นงานชิ้นหนึ่งนอกจากบันไดนะครับก็เป็นเหมือนว่าเวลาที่เรามองเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งได้แล้วก็แต่ในขณะที่การได้ใช้สอนมันได้ด้วยเพราะงั้นเนี่ยบันไดเลยถูกออกแบบมาเป็นเส้นเคิร์ฟขึ้นไปซึ่งสำหรับผมมันดูเป็นเหมือนเกลียวหอยมันดูเป็นธรรมชาติเพราะเนื่องจากลูกค้าเองก็ชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะครับในส่วนของเรากันตกจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยมันทึบแต่ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันโปร่งนะซึ่งอย่างที่ดูเนี่ยจะเห็นว่าส่วนที่มันโปร่งที่เป็นเหมือนเป็นซี่ๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนด้านหลังใช่ไหมครับซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็มีข้อดีอย่างตรงที่ว่าทำให้เรายังมองเห็นสวนหรือมองเห็นบ่อปลาได้ด้วยนะครับ
ในขณะที่ไอ้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นด้านที่ทึบแทนใช่ซึ่งเวลามองจากตรงกลางขึ้นไปมันก็ได้ดูไม่โป๊มากครับครับผมอีกจุดหนึ่งที่อยากจะถามครับก็คือเรื่องของ lighting ครับก็จะเห็นว่าส่วนมากมันจะเป็น indirect light นะฮะแต่ว่าจะมีจุดที่มันเป็น down light เนี่ยคุณวิทย์จะวางแบบค่อนข้างถี่เลยแล้วก็เป็นเส้นอยู่แค่บางตำแหน่งเท่านั้นวิธีการในการเลือกตำแหน่งหรือว่ารูปแบบของไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคือหลักๆเวลาที่เป็นเราไม่เห็นแหล่งกำเนิดแสงที่เป็น indirect light โดยรอบเนี่ยครับห้องก็จะสว่างในระดับหนึ่งแต่จุดที่เราอยากจะเน้นให้มันมีจุดที่เป็นเฉพาะจุดแล้วก็จะใช้ดาวไลท์เล็กๆประกอบเข้าไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นจุดที่โอเคมีการใช้งานเฉพาะของเจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพูดถึงตัวไฟดาวไลท์ที่คุณโกวิทเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นตัวมินิไลท์นะครับซึ่งขนาดของมันเนี่ยเล็กมากๆฮะอยู่ที่16มิลหรือว่า 1.6 เซนเท่านั้นเองนะครับพอมันมีขนาดเล็กแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าตัวไซส์ของมันเนี่ยไม่กวนสายตาแล้วก็ในแง่ของการออกแบบเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าฝ้าเราโล่งๆเรียบๆเลยเนี่ยครับแค่ระวางไม่กี่จุดเองเนี่ยมันก็ยังดูคลีนดูเนียบอยู่แล้วก็ทำให้ตัวห้องเนี่ยมันยังคงความมินิมอลหรือความโมเดิร์นได้นะครับแต่เห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วกำลังของมันถือว่าโอเคเลยนะครับให้ความสว่างได้ที่240ลูเมนนะครับแล้วก็กินไฟอยู่ที่3วัตต์เท่านั้นเองซึ่งถือว่ายังคงให้ประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มันสามารถใช้เป็นลักษณะของ ambient light ก็ได้ใช่ไหมครับหรือจะเป็น accent light ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราจัดวางตำแหน่งของมันไว้อาจจะอยู่เรียงไว้ตรงผนังอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะไลท์ผนังทำให้เกิดมิติของไฟที่น่าสนใจได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกใช้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ strip light บริเวณบันไดเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ารูปแบบของ strip light เองก็จะมีหลากหลายขนาดแล้วก็หลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้รวมถึงสามารถจะใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยซึ่งถ้าเป็นแบบภายนอกเนี่ยมันก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่งนะครับอย่างคุณโกวิทเองก็จะมีใช้ตรงบริเวณสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหมครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนของคุณสมบัติที่สามารถจะกันฝุ่นหรือว่ากันน้ำได้ด้วยนะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นไฟของทางไลท์เทนน่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็สามารถไปดูดีเทลเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้นะครับตอนนี้เราเข้ามาภายในห้องนอนแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณโกวิทเล่าย้อนนิดนึงนะครับว่าเมื่อกี้พอเราขึ้นบันไดมาเนี่ยก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนของชั้น2นะครับซึ่งจะเห็นว่าเป็นดับเบิลวอลลุ่มเลยแล้วก็เช่นเดียวกับห้องนอนเหมือนกันนะฮะคือชั้น2กับชั้น2ครึ่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของดับเบิลวอลลุ่มหรือดับเบิลไฮนะครับจุดประสงค์แรกตั้งแต่ลูกค้าให้ข้อมูลเราคือเขาอยากได้ห้องนอนใหญ่ที่มีเป็นเหมือนดับเบิลวอลลุ่มตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นส่วนนอนส่วนวอล์กอินโคลเซ็ตหรือว่าห้องน้ำนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือที่ไม่ใช่ดับเบิลวอลลุ่มก็จะเป็นห้องเก็บของชั้นบนไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาได้ดับเบิลวอลลุ่มก็ดีอย่างคือทำให้ลมโฟลว์ได้มากขึ้นถ้าสังเกตจากห้องนี้ครับในส่วนของห้องนอนเนี่ยพอมันเป็นดับเบิลวอลลุ่มเนี่ยจะเห็นว่าตัวฝ้าเองก็มีความน่าสนใจนะฮะทำเป็นฝ้าเฉียงขึ้นลงซิกแซกแบบนี้นะครับอันนี้ทำไมถึงดีไซน์เป็นลักษณะนี้เวลาที่เป็นดับเบิลวอลลุ่มแล้วก็เป็นเรียบไปเราก็มองเรากังวลว่าจะรู้สึกเหมือนโล่งโจ้งใช่ไหมฮะเวลาทำที่เป็นดีไซน์ลักษณะที่เป็นซิกแซกมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนโคซี่ขึ้นนะครับสำหรับเราครับผมแล้วในเรื่องของมุมมองด้วยนะครับทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านตรงนี้ครับมีการคิดยังไงบ้างไหมฮะจริงๆตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคที่สุดในตัวบ้านความหมายคือว่าค่อนข้างเห็นวิวของสวน 100% ไม่ใช่ตำแหน่งนี้เราเลยวางเป็นห้องหลักอยู่ฝั่งนี้นะครับห้องนอนใหญ่ฝั่งนี้แล้วก็มองจากข้างบนไปก็จะมีที่นั่งเล่นที่เหมือนเป็นระเบียงที่สามารถนั่งแล้วดูสระว่ายน้ำกับดูสวนได้นะครับคือเรียกว่าเห็นสวนแบบครบเลยครับโอ้สวยงามมากถือว่าได้ประโยชน์จากต้นไม้เก่าแบบเยอะมากๆเลยนะครับตำแหน่งของห้องนอนใหญ่ที่มองไปแล้วเห็นสวน 100% แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นไม้เดิมที่ช่วยผ่านสภาพแวดล้อมถ้าสังเกตเหมือนเรานั่งอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้นะครับมันพรางเพื่อนบ้านได้เยอะจริงๆนะฮะธรรมชาติจัดสรรให้เลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับแล้วเราแค่วางตัวอาคารแค่ไปสอดกับธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นอยู่ครับแล้วเราก็มีตัวปลายที่ตัวมูลลี่ภายนอกอาคาร
ที่อยู่ภายนอกด้านหลังที่สามารถช่วยเรื่องการความร้อนการเสียงขนาดเดียวกันลมเข้าครับตัวมูลี่อันนี้นี่คือเป็นมูลี่อัตโนมัตินะครับซึ่งวัสดุของมันเป็นอะไรนะฮะเป็นอลูมิเนียมเลยเราสามารถจะกดเปิดปิดได้ครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นสกินอีกชั้นหนึ่งเลยใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณกวิทย์ใช้ทั้ง2ฝั่งเลยใช่ไหมครับใช้2ฝั่งครับทำไมถึงมีไอเดียการเอาไอ้มูลี่ตัวนี้มาใช้ครับเป็นมูลี่เอาท์ดอร์นะครับผมคิดว่ามันช่วยเรื่องฝุ่นแทนที่จะเป็นมูลี่อยู่ในบ้านแล้วฝุ่นต้องจัดการเรื่องฝุ่นภายในบ้านผมคิดว่าเวลาฝุ่นอยู่นอกบ้านก็อาจจะไม่ต้องจัดการมากก็ไม่เป็นไรข้างนอกบ้านก็มีฝุ่นอยู่แล้วนะครับก็มาจากอันนั้นก็ทำให้เรื่องการบำรุงรักษาง่ายขึ้นสำหรับการทำความสะอาดบ้านแล้วผมรู้สึกมันสุขอนามัยดีนะครับสำหรับผมจริงๆไม่ค่อยได้เห็นมูลี่แบบนี้เท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่าก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็สร้างความเป็นส่วนตัวได้ด้วยรวมถึงป้องกันแสงแดดอะไรแบบนี้จากส่วนนี้ครับให้พูดถึง walk-in closet กับห้องน้ำนิดนึงครับว่ามีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับด้านข้างก็จะเป็นผนังที่เป็นเข้าไปแล้วก็จะเป็น walk-in closet นะครับประตูนี่ซ่อนเนียนเลยนะครับใช่ซึ่งส่วนของห้องน้ำก็วางอยู่ข้างหลังพอเราเข้าไปก็จะเป็นอ่างล้างหน้าใช่ไหมฮะแล้วก็จะเดินได้โดยรอบเลยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชาวเวอร์ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นโถสุขภัณฑ์แล้วก็ด้านหลังก็กลายเป็นที่ตากผ้าเล็กๆครับแต่ว่าไม่ได้มีอ่างอาบน้ำไม่มีฮะอันนี้ไม่ได้เจ้าของไม่ได้รีเควสต์มานะครับแล้วก็ส่วนของชั้น3หรือว่าชั้น2ครึ่งนะครับให้คุณกวิทย์เล่าให้หนึ่งว่ามีฟังก์ชันเป็นห้องอะไรบ้างไหมครับครับชั้น3ที่เป็นครึ่งชั้นเนี่ยครับหลักๆคือเป็นห้องของเก็บของนะครับแล้วก็ห้องที่เผื่ออเนกประสงค์ไว้ในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นห้องพระด้านบนห้องพระก็จะอยู่ตรงกลางบ้านเลยอยู่จริงๆมองจากข้างหน้ามองไปแล้วก็สามารถว่ายได้จากข้างล่างเลยครับครับผมเรากลับมาด้านบนของที่จอดรถอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้พอเรามายืนจุดนี้เนี่ยมองย้อนกลับไปฝั่งนี้ก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะครับลืมพูดถึงดีเทลของสระว่ายน้ำเดี๋ยวให้คุณกวิทย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าในแง่ของการเลือกใช้วัสดุหรือการดีไซน์เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างไหมครับครับตัวสระว่ายน้ำนี่ออกแบบไม่เป็นเหมือนน้ำล้นนะครับแล้วก็ตัวข้างๆที่เป็นน้ำล้นเรากังวลเรื่องการเก็บกวาดใบไม้เพราะงั้นในวิธีทำเราก็เลยทำเป็นกัตเตอร์ที่กว้างหน่อยและสามารถอุปกรณ์ที่ตัดนี่สามารถตัดได้พอดีแล้วก็ไม่ได้มีตัวฝาอะไรปิดนะครับเพื่อง่ายกับการบำรุงรักษาแล้วก็รวมถึงตัวน้ำก็จะไหลไปกลายเป็นน้ำตกที่หน้าบ้านที่เมื่อกี้ได้เข้ามาครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงทางเดินที่ก่อนจะลงสระว่ายน้ำนะครับเมื่อกี้เรามีคุยกันหลังไมค์ว่ามันจะมีดีเทลนิดนึงก็คือเรื่องของตัวแผ่นหินที่ใช้กับตัวของแผ่นกระเบื้องที่มีการดีไซน์ให้ขนาดมันเท่ากันใช่ไหมครับจริงๆตัวหินนี่ไม่ได้ขนาดนี้เราเลือกขนาดชิ้นเล็กมาชิ้นที่ขนาดมาตรฐานมาแล้วมาตัดให้ขนาดเดียวกับตัวกระเบื้องที่ผนังนะครับก็คือตัวแนวเสานั่นเองใช่ไหมครับใช่เพราะงั้นเนี่ยเวลาใช้ขนาดเล็กลงเนี่ยความหนาของหินก็ใช้บางลงได้งั้นก็ประหยัดวัสดุได้ในระดับหนึ่งครับครับก็จะเห็นว่าตัวเส้นของพื้นที่เป็นหินกับตัวเสาที่มันเป็นกระเบื้องเนี่ยเส้นเป็นความหนาเท่ากันแล้วก็เส้นต่อกันด้วยก็เป็นอีกดีเทลแล้วก็ลักษณะของความหนาเส้นตั้งเนี่ยนี่ไม่รู้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่าว่ามันเชื่อมโยงไปกับตัวของประตูด้วยหรือเปล่าฮะใช่เลยครับก็เห็นสัดส่วนเป็นสัดส่วนเดียวกันเลยครับหรือแม้กระทั่งชั้น2ครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในห้องนอนด้วยใช่ไหมฮะก็จะเป็นความหนาที่ใกล้เคียงกันแล้วก็สัดส่วนที่ใกล้เคียงกันครับแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศของวัสดุที่แตกต่างครับทีนี้หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมของบ้านหลังนี้แล้วนะครับมีมุมมองอะไรของบ้านหลังนี้ที่อยากจะเล่าให้คนที่ดูฟังบ้างครับครับสำหรับผมตัวหลังนี้เป็นหลังหนึ่งที่เราออกแบบในฐานะที่เป็นบ้านในเขตร้อนชื้นนะครับเพราะงั้นเรื่องสายลมแสงแดดเราคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบ้านในเมืองไทยและในเขตร้อนชื้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของสไตล์บ้านจะเป็นยังไงไม่ได้ขึ้นกับว่ามันควรจะออกมาเป็นยังไงแต่มันควรจะออกมาในรูปแบบของเป็นเขตร้อนชื้นมากกว่าไม่งั้นมันก็เลยไม่ได้มีลักษณะที่เฉพาะตัวว่าต้องเป็นแบบไหนนะครับอันนั้นคืออันหนึ่งที่เป็นความตั้งใจของโครงการนี้ครับซึ่งสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือการดีไซน์บ้านที่
เราคิดถึงเรื่องของทิศทางแสงแดดทิศทางลมเนี่ยสุดท้ายคือส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่อาศัยมากจริงๆนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เราเดินเราสัมภาษณ์กันเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าลมมันโฟลว์ผ่านทุกห้องเลยครับผมคิดว่าหลังแต่ละหลังเนี่ยครับในความต้องการของเจ้าของบ้านที่แตกต่างกันผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยบ้านถูกออกแบบมาตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของแต่ละคนนั้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนคุณภาพชีวิตหรืออนาคตที่เจ้าของบ้านจะเข้าไปสู่ในอนาคตแบบไหนครับคือตอนแรกพอพูดถึงไลฟ์สไตล์ผมก็กลับมองว่ามันเป็นการคิดถึงปัจจุบันหรือเปล่าคือความชอบของเขาในทุกวันนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆพอมองให้ลึกเข้าไปคือบ้านที่เราออกแบบเนี่ยมันมีส่วนในการที่จะเชฟพฤติกรรมหรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตในทุกๆวันของเราซึ่งมันเป็นการทำซ้ำๆนะครับบ้านดีไซน์แบบไหนก็มีโอกาสที่ตัวบ้านเองก็จะไปออกแบบพฤติกรรมหรือว่าความเป็นอยู่ของคนในอนาคตได้ด้วยครับ